welcome again to the AUA webinar, The Path to Success. I'm Omlong Kanisa Teresa Chumpon, AUA Academic Manager and your host for the show tonight. สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ webinar แรกของ series The Path to Success ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่เราอยากจะเชิญทุกท่านมานั่งฟังนั่งคุยกับบุคคลที่น่าสนใจมากมายนะคะที่ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานและประสบความสำเร็จจากการใช้ภาษาอังกฤษค่ะซึ่งเราอยากให้ webinar series นี้เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้ทุกท่านฝึกภาษาอังกฤษและใช้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้นเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้แล้วจริงๆนะคะว่าภาษาอังกฤษเป็นใบเบิกทางในปัจจุบันค่ะAnd today we have a very special guest to kick off our webinar series นะคะ AUA is delighted ทางเราดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสต้อนรับคุณพัชรีรักษาวงศ์ Kinsberger หรือคุณเอนั่นเองนะคะ Thailand's #1 bilingual MC และยังเป็น TV host และผู้ประกาศข่าวในสื่อหลายบ้านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะผู้ที่เข้ามาร่วมฟังกันชิดแชทกันแบบสบายๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ I have requested a นะคะ specifically to have a cup of tea if you have that okay I do I don't drink much coffee and I am not into tea either and I'm not into orange juice either ไม่ได้แบบว่าดื่มเขาเรียกอะไรนะน้ำส้มอย่างเงี้ยจะเป็นสำหรับนางเอกเพราะฉันไม่ใช่นางเอกไม่ใช่เราไม่ใช่แนวนั้นค่ะเอคือต้องบอกว่าเราสองคนไม่ใช่ strangers นะเรารู้จักกันมา I think going back maybe 5 years or more I think we did a few shows on Radio Thailand together we read a few shows on Radio Thailand together ใช่ไหม and we would meet at 7 a.m. in the morning 7 a.m. in the morning that was our time slot and just to tell the audience normally we only speak English to each other we have been speaking English to each other only when we meetแต่วันนี้รายการเราเป็น bilingual นะเนาะเพราะฉะนั้น we will try to remember to switch between the two languages as much as possible but I think our audience can also learn English ใช่ไหมคะถ้าเกิดใครมาตรงนี้อาจจะเป็นอยากมาฟังพูดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสนั้นด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเป็น bilingual นะคะสำหรับวันนี้ anyway so I'm just gonna start prying into your life now prying into แปลว่าอะไรแปลว่าเราจะเจาะลึกขุดคุยชีวิตเอกันแล้วนะ I know for a fact that you grew up abroad in different countries so can you talk about your childhood a little bit for us Sure well in a nutshell I was not born in Bangkok or in Thailand but I am 100% Thai. My mother and my father, they're both Thai 100%, which makes me 100% Thai because many times people are like, คุณเอ๋ลูกครึ่งถึงพอพูดภาษาอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยno I'm 100% Thai เพียงแต่ว่าแค่ไปเกิดที่มะนิลาอยู่ไหนคะเป็นพื้นที่ของดูเตเต้ค่ะก็คือประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ค่ะไปเกิดที่นั่นทำไมถึงเกิดที่นั่นก็เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยรับราชการอยู่กระทรวงการต่างประเทศอะค่ะแล้วในช่วงนั้นเนี่ยก็ไปเกิดที่นั่นเสร็จแล้วเนี่ย6 เดือนแวยังเป็นเบบี้อยู่นะคะคุณพ่อก็คือหมดเทอมที่นั่นแล้วก็กลับมาอยู่ประเทศไทย and the nature of a diplomat is that you're based in Thailand say for 2 to 3 years and then you move on to another country for say 4 to 5 years so my father came back here and then we stayed for 2 years and then he had to go off to London which was wonderful. It was a wonderful opportunity for me and for my brothers because at that time I was about say 3 or 4 and that's an amazing time to naturally pick up a language. Sure, yeah. Right. So we were there in England for about 4 to 5 years and that's where my English comes from. And then we moved back to Thailand for 2 years and then I went on with my father, with my parents and my brothers to a place called Penang. You know, growing up in different places, it definitely has its pros and cons. But looking back now, it's definitely given me more advantages and it's benefited me immensely. And I grew up in that era. I'm sounding a bit like a dinosaur now. In that age, in that time, in that era, whereby things were sort of
transitioning from, let's say, the old world to the new world. Everything was going online. Globalization was the big fancy word, What's globalization? It's Lokapiwat, right? Remember, there was a time when you heard that all the time. But in this day and age, it's moved on to what? Disruption. It's gone into the fourth revolution. So I went through that period where traveling abroad, getting an education abroad, it wasn't so common as it was now. So as a little girl, I was very oblivious. It was the unknown for me. But now looking back at it, my past and my upbringing, I absolutely thank my parents for putting me through that. Yes, there were tears, there were struggles, saying bye to my friends and then having to start anew, walking into a new classroom, dreading the experience, being the new girl. It was awful and it was a lot for a young girl. But to go through that, looking back at it, it really is so good for me, and it's made me sort of stand out in many ways, in the sense that I have the power of language, and in terms of cultural awareness, diversity, that's really helped me throughout adulthood. Exposure, right, to the cultural differences that make you quite a multicultural person in yourself, within yourself. And I think that's an asset. ตอนนี้มันกลายมาเป็น benefit คือเราจะต้อง move into ไม่ใช่ว่าห่วงว่า identity ของเราคือใครแต่เราควรจะ make sure ว่าเรา multicultural เรามี multicultural identity เพราะว่ามันสำคัญมากที่เราต้อง blend in กับ all the cultures around us with the globalization upon us at the moment ใช่ไหมคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากมองว่าสำคัญมากเลยก็คือเรื่องของ awareness ว่าเราอยู่บนโลกใบนี้แค่ในประเทศไทยเองเนี่ยมัน diverse เหนือใต้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งมองดูนะโลกของเราเนี่ยสงครามมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะความที่ไม่เข้าใจความแตกต่างความที่ว่าเราไม่ยอมรับมันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย awareness ของ cultural แล้วก็ diversity บนโลกของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วทำอย่างไรที่จะเจอตรงกลางแล้วก็ทำให้มันมีเรื่องของการ coexistence cohabitation แล้วก็ให้ความสุขมันเกิดขึ้นได้จากความแตกต่าง That's a very good point. I think you can enter a beauty pageant, which you did actually, and answer that question, or you can become the next U.S. president. I think that sounds U.S. president พ่อเนี่ยรับราชการเป็นนักการทูต He's a diplomatเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยมีความใฝ่ฝันไปเรียนปริญญาโท2ใบนะใบแรกเนี้ยด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะว่าอยากจะเป็นตัวแทนประเทศนะคะประเทศไทยมีดีอย่างไรก็คืออยากจะใช้ชีวิตเหมือนคุณพ่อนะคะrepresent ประเทศไทยแล้วขณะเดียวกันได้ซึมถึงวัฒนธรรมของประเทศอื่นๆเวลาเราไปอยู่ที่บ้านเขานะคะก็เป็น exchange นั่นแหละแล้วก็เรื่องของ public speaking เนี่ยในบทบาทของนักการทูตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆแต่ก็สอบตกนะจะสอบเข้ากระทรวงการต่างประเทศนะคะคือสอบตกรอบแรกก็กลับไปรอบ2ก็สอบตกSo just to let our audience know in a little more details, you have 3 degrees, right? You're having 3 degrees. I have 1 bachelor's and 2 masters. Right. So you have a bachelor's in business administration, and then you move on to master's in international relations, and then you ended your education life with master's in teaching English as a foreign language. So can you just explain your motivations? I think you mentioned a little bit about why you might have gone into master's in international relations because you wanted to follow your dad's footsteps. But what about business administration and then teaching English as a foreign language? คือสมัยนู้นเนี่ย
ตอนที่เพิ่งกลับมาที่ประเทศไทยใหม่ๆนะคะเรื่องของการศึกษาเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่ก็คือคณะเนี่ยก็ยังน้อยอยู่แล้วก็คือภาษาไทยเนี่ยจะให้ไปเข้าสถาบันศึกษาภาษาไทยนี่แบบแฮนดิแคปขั้นเทพอะคือแบบไม่ได้เลยเล่าหน่อยได้ไหมว่า when you came back to Thailand ตอนนั้นเนี่ยแบบ to stay อะค่ะแบบ for good เนี่ยเรามี adjustment period นะเพราะว่ารู้มาว่าแบบเขียนไทยไม่ได้ใช่ไหมอ่านไทยไม่ได้ตอนนั้น ไทยก็ไม่ชัด No, พูดแบบนี้ it's ไม่ hard to รู้ believe. เรื่องเข้าใจ Hard to believe now because you're like the mother of enunciation both in Thai and in English คือแบบทุกคนจะมองว่าเป็นคนที่พูดชัดในทุกภาษาไง So can you tell us พยายามคืออย่างนี้มาเนี้ยคือภาษาไทยเนี่ยไม่เคยได้เรียนเลยนะคะก็จะมีเรียนนิดนึงตอนที่อยู่ประเทศไทยก่อนที่จะย้ายไปอังกฤษแต่อันนั้นเนี่ยก็เป็นระดับแค่อัลฟาเบตไทยอะกอไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วตอนที่อยู่อังกฤษเนี่ยก็จะมีวัดที่คุณพ่อคุณแม่จะพาไปทุกๆวันอาทิตย์ก็ไปเรียนภาษาไทยจำได้ว่าจะมีหนังสือมานีตีกาปิติมานะไปถึงแค่เจ้าแก่เลเวลเจ้าแก่เพราะเริ่มมีไม้โทละเริ่มยากละก็คือจบที่เล่มประมาณเลเวลนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่เคยเรียนภาษาไทยมาเลยอะค่ะไม่เลยเพราะฉะนั้นตอนที่กลับมาเนี่ยแล้วความที่ใช้แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้วจะโดนแกล้งในลักษณะไม่ใช่โหดนะแกล้งแบบน่ารักคือเขาจะเข้าใจเพราะพี่ชายเนี่ยกลับมาประเทศไทยแล้วก็ปูทางให้เรียบร้อยแล้วว่าน้องสาวพี่โบ๊บฟังภาษาไทยไม่ค่อยชัดพูดไม่ค่อยชัดเพราะฉะนั้นเนี่ยthey forgave me for not speaking clearly Thai and also for always resorting to expressing myself in English. I got away with that because I came back to Thailand during the time when people would give you looks if you speak in English. People are like กระดาษจังทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยซึ่งหวังว่าทุกวันนี้เนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะคะเพราะว่าการที่เราใช้ภาษาอังกฤษทั่วไปเนี่ยเป็นสิ่งที่คูลเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นไม่ใช่เป็นสิ่งที่เฮ้ยคนไทยวะทำไมไม่พูดภาษาไทยวะหมดยุคนั้นแล้ว I hope นะคือจริงๆมันมีความคิดสมัยก่อนเหมือนกับว่าถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษเราจะสูญเสียความเป็นไทยแบบ identity จริงๆแล้วถ้าเรามองว่าภาษาอังกฤษมันเป็นแค่เครื่องมือเนาะเนาะมันคือเครื่องมือเหมือนกับภาษาไทยของเราอะในการสื่อสารแล้วก็อาจจะเป็นเครื่องมือในการหางานที่ดีขึ้นเข้าเรียนในที่ที่แบบอาจจะมีโอกาสดีขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเรามองจุดนั้นนะเราจะไม่ต้องมาห่วงว่าถ้าฉันพูดภาษาอังกฤษแล้วฉันจะสูญเสียความเป็นตัวเองคือก็จะบอกนักเรียนตลอดเวลาว่าแบบมันไม่ใช่นะ English มันเป็น your language แล้วนะมันไม่ใช่แบบ someone else's language ใช่ไหมmindset ต้องเปลี่ยนใช่จำเป็นมากๆเรื่องของภาษาอังกฤษเราชอบที่บอกว่าภาษาเนี่ยเป็นเครื่องมือสำหรับเนี่ยมองไปว่าคือถ้าสมมติภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยไม่ได้มีทุกวันนี้ไม่ได้มีโอกาสไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นทุกวันนี้แต่คือในช่วงนู้นเนี่ยที่กลับเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะคะก็คือภาษาใครที่พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยถือว่ายังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นถ้าพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยเหมือน near native เนี่ยคุณเด่นขึ้นมาทันที so I felt that that's what happened to me that it was a really big advantage for me แล้วงานการก็เหมือนไม่ต้องไปแสวงหาคือเขาเข้ามาหาเราเองอะค่ะอันนี้คือจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะทุกวันนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความท้าทายมากขึ้นเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่า generation คนไทยรุ่นใหม่เนี่ยภาษาอังกฤษเขาล้ำหน้าแล้วเขาเก่งกันมากเพราะฉะนั้นใครที่เข้าฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะต้องพัฒนาตัวเองอยู่แล้วก็เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยต้องให้ความสำคัญมากๆแล้วสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาเร็วนะคะแล้วก็ได้ดีเลยก็คือความที่เราไม่อายไม่เขินต้องกล้าพูดต้องกล้าแบบคือไวยากรณ์อย่าไปยังไงอย่าไปซีเรียสกับมันมากแล้วถ้ามีโอกาสที่จะพูดเนี่ยนะคะ please grab that opportunity seize it because the more you practice the better you will get just like public speaking คือก็
เป็นคนที่ขี้อายนะคะหลายๆคนบอกว่าจริงเหรอขี้อายโอ้ยจริงจริงอย่างสาหัสมากคือกลับมาคือเขามักจะพูดนะว่าเด็กจบนอกเนี้ยมักจะมีความกล้าหาญมักจะมีความแบบว่ามั่นใจในตัวเองมากกว่าเด็กที่จบในไทยว่าFor me, it wasn't that way at all. I was always this shy little girl. I hated being in the spotlight. I did not like speaking in front of the class. So I look back at the shy me and the me today, เห็นไหมได้พูดแล้วไม่หยุดเลย and then Okay, we're here to listen to you. So what really is important in improving both public speaking and in language is to just go out there and just work it, baby, is just to speak, to use the language, etc. Yeah, so errors are our friends. We learn from our mistakes, and grammar errors are not different from that ใช่ไหมเราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดถ้าเราพูดผิดก็พูดใหม่ใช่ไหมฟังคนอื่นพูดแล้วฟังตัวเองพูดสิ่งที่สำคัญเราจะบอกนักเรียนว่าเราต้องแบบ monitor ตัวเองเราต้องคอยฟังตัวเองแล้วก็คอย make sure ว่าเราเปรียบเทียบกับคนที่เขามี fluency เนี่ยเราสามารถจะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางนั้นได้ยังไงบ้าง Learning is a lifelong process อยากจะย้ำตรงนี้นะคะทุกคน Learning เป็น lifelong process โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้เนี่ยมันมีทักษะใหม่มันมีศาสตร์ใหม่โลกมันเกิดวิวัฒนาการมันหมุนอยู่ตลอดเวลาคุณจะต้องปรับคุณจะต้อง reskill upskill อะไรต่างๆนานาไปเรื่อยๆเลย You can never stop learning แล้วก็ Yeah. So apart from the confidence to speak in front of people, what has this profession given you? What else? And by profession, I mean public speaking in all its forms, because you have so many hats. All of them are under the umbrella of public speaking. So apart from the heightened sense of confidence when you're speaking in front of people, what else has this profession given you? I think it's given me a voice, and I think that's very, very important. You can influence others, right? Now with that, you can influence others. Correct, and it depends on how big of a role you want to take that, like your voice, and in what sort of path, yeah, politically, academically, whatever. You know, like I feel like I have many more paths to explore, but because I am a mother of 2 young children, I need to ดึงตัวเองไว้ก่อนเพราะว่ายังมีเด็กเล็กน้อย2 คนใช่ไหมที่เราจะต้องแบบว่าให้เขาเต็มที่ในช่วงนี้นะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยคือโอกาสมันเข้ามาเยอะมากเลยอะค่ะคือที่ชอบเนี่ยอย่างเช่นที่แบบได้มีโอกาสเป็นพิธีกรงานเปิดอาเซียนซัมมิตอะคือรู้สึกว่าโอ้โหคือเราเคยมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นตัวแทนประเทศชาติอะในด้านของ diplomacy แต่ว่าเรา failed that but to be able to do this it was like a mind-blowing experience to be able to meet world leaders, to be able to tell them, hey guys, can we link your hands together and do the ASEAN shake, please? I mean, I find that very cool, and to be able to teach and inspire students and for them to come back to me and say, อาจารย์มาช่วย MC ให้หน่อยได้ไหมอาจารย์นู่นนี่ it's so rewarding. It really, really, really is rewarding to be able to inspire and to offer my experiences and knowledge to people who are interested. Yeah. And it's just the chance to travel and to meet inspirational figures. I shook Aung San Suu Kyi's hand. You know, I interviewed the former president of the Philippines, bless him, may he rest well in heaven. His Excellency Benigno Aquino II อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็รู้สึกโชคดีกับอาชีพที่มันหลากหลายอะค่ะในความคิดของเอรู้สึกว่าสำหรับคนไทยทั่วๆไปในอาชีพนี้ยังมี obstacles อะไรอยู่บ้างในอาชีพพวกpublic speaking professions ทั้งหลายอะไรเงี้ยอะไรที่เป็น obstacles ของ majority Thais in public speaking
ในแง่ของภาษาอังกฤษไหมคะหรือว่าทั่วไปภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็อาจจะเป็นแบบ other I don't know maybe other issues that you can see being in the profession I think there are more people interested in this public speaking field, be it wanting to be MCs or to be into public speaking roles. I think the obstacle is coming out of your shell and sort of being confident enough and feeling comfortable enough to speak in front of an audience of whatever caliber. I think that it's the inner fear. Okay, but once you have knocked down those walls, I think sometimes you don't get extended the opportunity and therefore you don't get the chance to show off what you are capable of. I think that's what could be hindering people sort of like wanting to break into the scene, so to say. Yeah, sometimes. แต่ว่าบอกได้เลยนะคะในยุคสมัยนี้เนี่ยใครที่รักด้านการพูดเนี่ยง่ายมากเลยอ่ะคือเราหันมาอยู่โลกออนไลน์แล้วเนี่ย YouTube ก็มี Instagram ก็มีนะคะแล้วเราก็เห็นนะตัวอย่างเยอะแยะอ่ะทำไม Justin Bieber พ็อปขึ้นมาก็ไม่รู้นะฮีก็แบบว่ามาจากการโพสต์talent ของเขาออนไลน์ right แต่คราวนี้เนี่ยเรื่องของ public speaking เนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งแค่พูดแต่ว่าไอ้คอนเทนต์ที่คุณสกัดมาพูดเนี่ยมันจะต้องสำคัญด้วยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากไว้นะเดี๋ยวเราจะมีเวิร์กช็อปกันนะว่าถ้า if you want to be an effective public speaker it's a lot of things it's I see the two sides of the coin like and you've got to have like the perfect shiny coin you've got to have the substance part substance ก็คือพวก content เริ่มที่ topic แล้วก็ substance ของ topic มันสะกดจิตหรือเปล่ามันโดนอย่าง Squid Game อ่ะมันโดนอ่ะมันคืออะไรอ่ะไม่ได้ดูนะไม่รู้ใครดูแต่ว่าคือไม่ได้ดูแต่รู้ว่ามันดังมากๆอะค่ะคุณก็จะต้องเข้าใจว่า audience เนี่ยต้องการอะไรนะคะคุณได้ตรงนั้นแล้วนี่คุณได้คอนเทนต์บางคนเนี่ยเก่งคอนเทนต์แต่นำเสนอข้อมูลไม่ได้คราวนี้เนี่ยในเวิร์กช็อปนี้เนี่ยเราก็จะมาดูทั้งสองด้านเลยนะคะทั้งคอนเทนต์ทั้ง topic selection แล้วก็มาดูการนำเสนอด้วยว่านำเสนออย่างไรให้ประทับใจแล้วให้ captivate attention ของ audience เดี๋ยวให้ทางทีมงานขึ้นเวิร์กช็อปสไลด์ได้ไหมคะในขณะที่คุณเอกกำลังพูดอยู่วันนี้จริงๆคุณเอกให้ tips and tricks of the trade เยอะมากเลยนะให้แบบ tips เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราจะมีเวิร์กช็อปเดี๋ยวนะคะเรากำลังจะไปถึงสไลด์นั้นในเร็วนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่คุณเอกเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีในเวิร์กช็อปจะมีอย่างที่เห็นเนี่ยมี do's and don'ts มีข้อมูลเพิ่มอีกมากมาย tips and tricks อีกมากมายสำหรับคนที่สนใจจะเข้ามาอยู่ใน profession ที่ต้องใช้ public speaking skills นะคะเดี๋ยวลองพูดได้ไหมคะว่าใคร will benefit from this workshop specifically คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ public speaking เนี่ยมันเป็นทักษะที่หลายๆคนมองข้ามคือเราพูดถึง 21st century skills เนี่ยลองเขียนเข้ามาได้ไหมคะว่า 21st century skills หรือทักษะที่จำเป็นในยุคสมัยนี้เนี่ยหรือว่า going forward นี่มันคืออะไรมีอะไรบ้างภาษาอังกฤษนี่หนึ่งนะถูกไหมคะการวิเคราะห์ analysis skills ต่างๆมีอะไรอีกช่วยคิดด้วยเรื่องของsocial skills มีคุณเขียนมาเต็มเลยคุณเอเดี๋ยวอ่านให้ฟัง storytelling yes storytelling นี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับ public speaking คนอยากฟังเรื่องเล่าประสบการณ์จากชีวิตอันนี้ดีมาก what else deep listening okay listening ก็สำคัญโอเคอันนี้เราพูดถึง skills นะ 21st century skills influence อุ้ยนี่สำคัญนะ to be an influencer ต้องทำยังไงต้องพูดต้อง public speaking skills
I think you have to show your opinions a little bit more, like just be not be afraid to show how you feel about things and how you think of things, and then you can start to influence other people's ซึ่ง thinking. อันนี้คืออะไร อันนี้ก็กลับมาที่ communication skills ถูกไหมคะ ใช่ ใช่แล้วก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวคือเรื่องของ IT skills นี่ก็สำคัญมากๆเลยเขาบอก coding นู่นนี่อันนี้เป็น 21st century skills social skills ด้วยนะแต่ตอนนี้เราถูก hinder นิดหนึ่งเพราะว่าโลกของ COVID-19 ระบาด pandemic COVID-19 so we are having less social gatherings etc น้องๆที่ไม่ได้เข้าไปเรียนไม่ได้แบบว่าexposed to social skills อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะเนี่ย but yes another skill that we often overlook is the communication skills, the public speaking skills. แล้วถามอย่างนี้ดีกว่ากลับกันเลยนะว่าอาชีพไหนบ้างที่ไม่ใช้ในเรื่องของ communication และ public speaking That's a good ถาม question. อย่างนี้ดีกว่า pilot ถามว่ามีหน้าที่ทำอะไรนักบินค่ะจะต้องบินจาก A ไปสู่ B ทักษะก็คือจะต้องเข้าใจ technicality เราจะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรคิดเร็วแก้ไขสถานการณ์ถูกปะคะ but เคยขึ้นเครื่องบินไหมแล้ว pilot แบบพูดจาแบบว่าเราก็เฮ้ยฟังดูแล้วแบบเราปลอดภัยไหมเราจะถึงไม่ไปถึง B ไหมเนี่ยเพราะว่า pilot คือไม่ reassuring นึกออกมาหรือว่า hello welcome on board flight we are so happy to have you with us Really? Are you really happy? I'm not hearing it in your voice. You know, just things like that. It has an impact on service. So I think doctors should have good public speaking or communication skills. Right. เคยนะ เคยไปหาหมอตอนนั้นตั้งครรภ์น้องเบนอยู่แล้วเป็นคนที่แบบว่าอยากมีลูกมากๆพูดแต่อยากมีลูกมากพูดอีก แล้วก็ไปหาหมอบอกหมอI was thinking I was pregnant, so I went to check, and the doctor did like a scan and stuff. I said, "You are pregnant." I said, "What?" แล้วก็คุยกันเสร็จแล้ว I was good, okay, จะโอเคคือฝากคันไงแล้วหมอบอกไปไหนต่อบอกว่าจะขับไปพุทธมณฑลสาย2ค่ะ MUIC my home ใช่ไหมหมอบอกขับไปไม่ได้นะคะถนนมันขรุขระลูกรังเดี๋ยวน้องหลุดแล้วบอกจริงเหรอน้องหลุดได้ด้วยเหรอจากการขับรถ He freaked me out. I changed doctors immediately. Bad communication skills นึกออกมา It is make or break your career เลยอ่ะสำคัญมากๆทุกๆอาชีพจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการแบบพื้นฐาน101 public speaking ทำอย่างไรที่จะพูดอย่างมีเสน่ห์พูดแล้วก็แบบว่า shake the fear มีเคล็ดลับเนี่ยหมดเลยอ่ะเพราะว่าเราเจอกันค่อนข้างหลายชั่วโมงนี่ใช่ไหมคะก็คือจริงๆแล้วได้หมดเพราะว่า public speaking is basically in everyone's interest นะทุกคนจะต้องรู้ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามนะคะ it transcends แบบ across the board มากเลยนะจริงๆแล้วเพราะว่า whatever you do you have to communicate right ไม่งั้นเราจะไม่สามารถใช่อาจารย์นะคะบางทีอาจารย์นี้นึกออกอาจารย์ที่พูดนึกตอนที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยคนที่พูดแล้วแบบไม่มีจิตวิญญาณ it's boring what do we learn nothing Yeah. or 20-30% only, you know. วันนี้ดิฉันก็จะwardrobe malfunction ไหมเนี่ยดูสิ That's okay, but you know what? You know what? We're running out of time, and I mean, this was expected, you know, when two บอก teachers. แล้วอย่าให้พัชรีได้พูด We have to cut it short, but maybe we can have you over again in our next webinar. Definitely, we need you to come back. เพราะว่าน่าจะมีหลายเรื่องที่คุยกันได้ So I'd like to thank our speaker, คุณเอพัชรีรักษาวงศ์ Kinsberger, for being with us tonight. So delighted. We're delighted to have you here, and you have to come back. You have to come back. This is not the only webinar. I would love to. And I'd like to thank our audience as well for spending the night with us here. แล้วเราจะพบกันใหม่ในเว็บบินาร์ครั้งต่อไปค่ะคอยดูที่ AUA Facebook นะคะเราจะคอยมีข่าวเกี่ยวกับเว็บบินาร์อันต่อไปค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ